สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทุกคนนะครับ เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้งในรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาดนตรีกับครูต้อมนะครับ วันนี้ครูต้อมมาพร้อมกับเนื้อหาอะไรนักเรียนรอติดตามชมนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับในเรื่องของเพลงไทยเพลงสากลและการปฏิบัติตามตัวโน้ตครับสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับครูต้อมพูดถึงเรื่องของเทคนิคการร้องเพลงนะครับการร้องเพลงที่มีความไพเราะผู้ขับร้องควรมีเทคนิคที่ใช้ขับร้องดังนี้นะครับ1. ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตามอักขระวิธีพยัญชนะสระและคำควบกล้ำ 2. ต้องควบคุมระดับเสียงร้องของตนเองให้สอดคล้องเหมาะสมกับเสียงของดนตรีนะครับอย่างที่ครูต้อมเคยบอกไปว่านะครับเสียงร้องจะต้องไม่ดังนะครับหรือเบาเกินไป 3. มีความสามารถในการผ่อนลมหายใจในแต่ละช่วงและวรรคตอนของเพลงได้อย่างเหมาะสมรวมถึงการกักลมหายใจที่เหมาะสมกับบทเพลง 4. สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงได้ถูกต้องและไพเราะ 5. การมีคุณสมบัติในการร้องการสำรวมท่าทางโดยการนั่งตัวตรงเรียบร้อยหรือท่ายืนควรยืนด้วยกิริยาสำรวมเคลื่อนไหวอย่างสำรวมและหันหน้าสบตากับผู้ชมขณะร้องเพลงนอกจากเทคนิคต่างๆนะครับที่ใช้ในการขับร้องเพลงแล้วในการที่จะขับร้องเพลงไทยให้มีความไพเราะได้นั้นผู้ขับร้องควรที่จะฝึกการเอื้อนเสียงนะครับซึ่งการเอื้อนเสียงนะครับถือเป็นเอกลักษณ์ของบทเพลงไทยทำให้บทเพลงไทยมีความไพเราะและมีเอกลักษณ์การเอื้อนเสียงคืออะไรครับการเอื้อนเสียงก็คือวิธีการขับร้องโดยเปล่งเสียงเป็นทำนองดนตรีระหว่างคำร้องเป็นเสียงมาจากลำคอเช่นเออเอยฮือในลักษณะที่ลื่นไหลติดต่อกันอย่างกลมกลืนสัมพันธ์กับจังหวะและวรรณยุกต์ของคำร้อง 2. เทคนิคและการแสดงออกในการขับร้องหมู่การขับร้องหมู่หรือการประสานเสียงหมายถึงการร้องเพลงตั้งแต่2คนขึ้นไปอาจมีดนตรีประกอบหรือไม่มีดนตรีประกอบก็ได้การขับร้องหมู่นี้อาจจะร้องแบบเป็นทำนองเดียวกันขับร้องด้วยคนหลายคนซึ่งแต่ละคนนั้นจะขับร้องด้วยระดับเสียงเดียวกันหรือแนวเสียงเดียวกันตลอดทั้งเพลงตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเพลงหรือจะเป็นการร้องแบบประสานเสียงกันก็ได้สิ่งสำคัญในการขับร้องหมู่คือความพร้อมเพรียงและความไพเราะของเสียงที่มาจากผู้ร้องหลายๆคนการขับร้องเพลงประสานเสียงเป็นศิลปะที่เกิดขึ้นมานานพร้อมกับสมัยกอธิกในราวศตวรรษที่12และ13ที่เรียกว่าคอรัลมิวสิกคอรัลมิวสิกเป็นการร้องประสานเสียงในพิธีทางศาสนาของวงนักร้องประสานเสียงที่เรียกว่าควายการขับร้องประสานเสียงอาจร้องแนวละคนหรือหลายคนก็ได้เรียกว่าคอรัสส่วนนักร้องประจำโบสถ์เรียกว่าควายขับร้องประสานเสียงประกอบด้วยชายล้วนหรือหญิงล้วนหรือชายหญิงผสมกันก็ได้
เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนได้ชมคลิปนะครับการขับร้องวงประสานเสียงนะครับที่ใช้ผู้ชายนะครับทั้งหมดนะครับในการขับร้องนะครับไพเราะมากเลยใช่ไหมครับสไลด์นี้เราจะมานะครับจำแนกช่วงเสียงของผู้ขับร้องนะครับซึ่งนะครับแบ่งออกเป็น4ช่วงเสียงเพื่อให้ง่ายในการแยกนะครับและก็จัดกลุ่มผู้ร้องนะครับให้เหมาะสมกับบทเพลงดังนี้1นะครับเสียงโซปราโนเสียงโซปราโนคือเสียงของผู้หญิงที่สามารถร้องในช่วงเสียงกลางนะครับถึงช่วงเสียงสูง2เสียงอัลโตเสียงอัลโตคือเสียงของผู้หญิงที่สามารถร้องในช่วงเสียงต่ำถึงช่วงเสียงกลาง3เสียงเทเนอร์เสียงเทเนอร์คือเสียงของผู้ชายที่สามารถร้องในช่วงเสียงกลางถึงช่วงเสียงสูงและ4เสียงเบสเสียงเบสคือเสียงของผู้ชายที่สามารถร้องในช่วงเสียงต่ำถึงช่วงเสียงกลางสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเช็คเรนจ์เสียงกันนะครับเรนจ์เสียงคืออะไรเรนจ์ก็คือช่วงกว้างเสียงในที่นี้หมายถึงเสียงของคนหรือมนุษย์เนี่ยนะครับปกติมนุษย์จะแยกออกเป็นเพศชายกับเพศหญิงเพศหญิงจะแบ่งเป็นเสียงสูงกับเสียงต่ำเพศหญิงเสียงสูงเราเรียกว่าโซปราโนนะครับเราจะร้องได้ตั้งแต่ตัวนี้นะครับ A 4จนถึงC6 ถัดลงมานะครับเรนจ์เสียงของอัลโตก็จะร้องตั้งแต่ C3 จนถึง G5 ผู้ชายเสียงสูงเราเรียกว่าเทเนอร์จะร้องได้ตั้งแต่ตัว A3 จนถึง C5 นะครับแล้วก็ผู้ชายเสียงต่ำเบสร้องได้ตั้งแต่ Cตัว E2 จนถึงตัว D4 นะครับในเปียโนเนี่ยครับเราจะแบ่งออกเป็น A B C D F G นะครับวิธีการหา A B C บนเปียโนนะครับให้ดูที่คีย์สีดำ2อันกับ3อันนะครับตรงกลางระหว่างสีดำ2อันก็คือตัว D นะครับ A B C D E F G 7ตัวเนี่ยตัว D อยู่ตรงกลางถ้าหาตัว D เจอถัดไปทางขวาก็จะเป็น E F G ถัดไปทางซ้ายก็คือ C B A A ตัวซ้ายสุดนะครับจะเป็น A B C D F G กรุ๊ปที่1 1 2 3 4 5 6 7นะครับ A B C D E F G จะเป็นกรุ๊ปที่1A B C D E F G นี่คือกรุ๊ปที่2นะครับก็คือ A 2 B 2 C 2 D 2 E 2 F 2 G 2 A B C D E F G กรุ๊ปที่3นะครับ A B C D E F G กรุ๊ปที่4 A B C D E F G กรุ๊ป5 A B C D E F G กรุ๊ปที่6 A B C D E F G กรุ๊ปที่7แล้วก็ A B C ในกลุ่มที่8นะครับตรงกลางนะครับอย่างตัวนี้ Middle C หรือว่า C 4นะครับทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Bass หมายความว่าเรนจ์ที่เขาเรียบเรียงมาไว้สำหรับเสียงเบสหรือผู้ชายเสียงต่ำจะร้องตั้งแต่ตัว E2 จนถึง D2 นะครับซึ่งผมเองเนี่ยอยู่ในเรนจ์เสียงนี้นะครับลองเช็คเสียงดูนะครับนะครับนี่คือเรนจ์เสียงของเบสต่อไปเสียงของเทนเนอร์นะครับร้องตั้งแต่ตัว A 3จนถึงตัว C5 นะครับซึ่งผมจะลองไม่ถึงนะครับเดี๋ยวลองเช็คดูจริงไหมไม่ถึงนะครับผมจะร้องได้เกือบต่อมาเสียงอัลโตนะครับ E3 จนถึง G5 ลองเช็คนะครับใครที่เป็นออโต้ร้องเสียงลาดูก็ได้นี่คือเล่นเสียงของอัลโต้และสุดท้ายโซปราโนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ A4 จนถึง C6 ลองดูนะครับลา
องเช็คดูนะครับว่าตัวเองอยู่เล่นเสียงไหนลองดูครับ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนลองเช็คช่วงเสียงของตัวเองหรือยังครับว่าตัวเองอยู่ในช่วงเสียงไหนนะครับสำหรับครูต้อมนะครับครูต้อมอยู่ในช่วงเสียงของเสียงเบสนะครับก็คือช่วงเสียงของผู้ชายนะครับที่มีเรนจ์เสียงนะครับการร้องตั้งแต่ช่วงเสียงต่ำนะครับถึงช่วงเสียงกลางนะครับเทนเนอร์นะครับก็คือช่วงเสียงกลางของผู้ชายถึงช่วงเสียงสูงใช่ไหมครับอัลโต้ก็คือช่วงเสียงต่ำของผู้หญิงนะครับจนถึงช่วงเสียงกลางของผู้หญิงและนะครับโซปราโนก็คือช่วงเสียงกลางถึงช่วงเสียงสูงนะครับของผู้หญิงนะครับถัดมานะครับเราจะมาพูดถึงรูปแบบนะครับของการขับร้องประสานเสียงนะครับการขับร้องประสานเสียงแบ่งลักษณะการขับร้องได้หลายแบบดังนี้นะครับ 1. การขับร้องแบบบราวน์ 2. การขับร้องประสานเสียง2แนว 3. การขับร้องประสานเสียง3แนวและ 4. การขับร้องประสานเสียง4แนว 1. การขับร้องแบบบราวน์การขับร้องแบบบราวน์หรือที่เรียกกันว่าแบบวนหรือเพลงวนเป็นการขับร้องที่มีผู้ขับร้องตั้งแต่2คนหรือ2กลุ่มขึ้นไปร้องเพลงแนวทำนองเดียวกันแต่เริ่มต้นและจบไม่พร้อมกันส่วนจะร้องกี่เที่ยวนั้นขึ้นอยู่กับการตกลงของผู้ขับร้องหรือผู้ควบคุม 2. การขับร้องประสานเสียง2แนวคือการขับร้องที่ต้องมีทำนองเพลง2ทำนองร้องไปพร้อมๆกันโดยมีทำนองหลัก1ทำนองส่วนอีกทำนอง1เป็นทำนองประสาน 3. การขับร้องประสานเสียง3แนวคือการขับร้องที่มีแนวทำนองเพลง3แนวร้องไปพร้อมๆกันโดยมีทำนอง1เป็นทำนองหลักส่วนอีก2แนวเป็นทำนองประสานซึ่งทำนองประสาน2แนวอาจมีทำนองแตกต่างกันไป 4. การขับร้องประสานเสียง4แนวคือการขับร้องที่ต้องมีแนวทำนองเพลงที่แตกต่างกัน4ทำนองโดยทำนองหลัก1ทำนองส่วนอีก3ทำนองเป็นทำนองประสานร้องไปพร้อมๆกันหลายคน
เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนได้ชมคลิปการขับร้องหมู่หรือการขับร้องประสานเสียงในเพลงซ่อนกลิ่นไปแล้วนะครับไพเราะมากเลยใช่ไหมครับในการขับร้องเพลงซ่อนกลิ่นนะครับนั่นจะเห็นรูปแบบนะครับการขับร้องประสานเสียงหลายๆรูปแบบ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับการร้องแบบราวหรือแบบวนนะครับการร้องประสานเสียง2แนว3แนวนะครับรวมถึงการร้องประสานเสียงแบบ4แนวนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการขับร้องเดี่ยวสัปดาห์นี้นะครับเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการขับร้องหมู่หรือการขับร้องประสานเสียงนะครับซึ่งการขับร้องเดี่ยวเนี่ยผู้ขับร้องนะครับต้องมีเทคนิคในการขับร้องมีน้ำเสียงที่ไพเราะนะครับน่าฟังนะครับการขับร้องหมู่ก็เช่นเดียวกันนะครับผู้ขับร้องจะต้องร้องด้วยความพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคในการขับร้องเพื่อให้ขับร้องได้ไพเราะน่าฟังสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับในรายวิชาดนตรีในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับครูต้อมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนนะครับแล้วกลับมาพบกับครูต้อมใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ